Okay, start off. Go ahead, open to Hebrews chapter 11. เปิดพระธรรมฮีบรูบทที่11นะครับ So we've been going through the whole Bible, เรากำลังศึกษาพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยนะครับ and I think we've stepped out of the letters of Paul. แล้วเราก็คิดว่าผ่านพ้นจดหมายฝากของเปาโลแล้วนะครับ And I say I think ที่พูดว่าผมคิดอย่างนั้นนะครับ because we really don't know who wrote this letter. เพราะว่าจริงๆฮีบรูเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าใครเป็นผู้เขียนอย่างแน่ชัดนะครับ Some of it looks like it could have been written by Paul, ก็บางส่วนนี้ก็บ่งชี้ว่าอาจจะเป็นเปาโลที่เขียนนะครับ but usually Paul starts his letter and says, "I, Paul, write this letter." แต่ปกติถ้าเป็นเปาโลเขียนเนี่ยเขาไม่จะเขียนแนะนำตัวตั้งแต่ตอนต้นจดหมายอยู่แล้วด้วยนะ So because the author does not talk about himself, แต่เนื่องจากผู้เขียนเนี่ยไม่ได้พูดถึงตัวเองเลยในเล่มนี้นะครับ maybe it's Paul, maybe it's somebody else. ก็เลยจริงอาจจะเป็นเปาโลก็ได้หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ But Hebrews chapter 11, so the whole letter of Hebrews แต่ว่าสำหรับพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่11เนี่ยโดยเฉพาะคือทั้งเล่มเลยนะครับ is about the supremacy of Christ. เราพูดถึงความยิ่งใหญ่ความสูงส่งของพระเยซู It's about how there was Moses and there were Abraham and all these other people. คือในพระคัมภีร์เนี่ยมีพูดถึงบุคคลหลายคนไม่ว่าจะเป็นโมเสสอับราฮัมและคนต่างๆเหล่านี้นะครับ But Jesus is the greatest. แต่พระเยซูเนี่ยสูงกว่าทุกคนเลย And it also is about how, like what makes Jesus the แล้ว greatest. ก็ได้อธิบายต่อไปว่าอะไรที่ทำให้พระเยซูเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ที่สูงที่สุด And just the word Hebrews, แล้วก็คำว่าฮีบรูเนี่ยนะครับ what was a Hebrew? ฮีบรูคืออะไรครับ Well, Hebrews, Israelites, they're kind of synonymous. ก็คำว่าฮีบรูคนฮีบรูกับคนอิสราเอลก็เหมือนเป็นคำเหมือนกันนะครับแปลคำเหมือนกัน So this letter was also sort of written much like Galatians ฉะนั้นพระคำเล่มนี้นะครับจึงเขียนโดยมีเป้าหมายคล้ายๆกับกาลาเทียนะครับ to tell the people of Israel เพื่อที่จะบอกคนอิสราเอลนะครับ that salvation is not dependent on the blood in your body, ว่าความรอดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลือดที่ไหลอยู่ในตัวของคุณนะ the things that you do at the temple, ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการความดีที่คุณไปทำที่ตามธรรมศาลาของคุณนะ the animals that you slaughter, แล้วก็ไม่ใช่การถวายสักการะบูชาของคุ the ณด้วย sacrifices that you make. ไม่ใช่การเครื่องบูชาอะไรก็ตามที่คุณถวาย One line in Hebrew says that Jesus, that we don't need those things anymore. มีข้อหนึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าโดยพระเยซูคริสต์เนี่ยตอนนี้เราไม่ต้องพึ่งสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดอีกแล้ว Because the real Lamb has arrived. เพราะว่าพระเมสโปรโดของพระเจ้าหรือลูกแกะตัวจริงเนี่ยได้มาแล้ว And He is a sacrifice once and for all. และการที่พระองค์ทรงพลีพระชนครั้งเดียวเนี่ยก็เป็นพอ But one of my favorite chapters, and many people would agree, แล้วก็บทที่ผมชอบที่สุดนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายคนจะเห็นด้วยกับผมนะครับ is chapter 11. ก็คือบทที่11ครับ And we call it the faith chapter. ก็เป็นบทที่เราพูดถึงความเชื่อนะครับ So we're not going to read like all 30 some verses, เราจะไม่ได้อ่านทุกข้อนะครับมีตั้ง 30-40 ข้อนะครับ but we'll kind of jump around and just get a glimpse. แต่เราก็จะดูเป็นบางข้อเพื่อจะให้เห็นภาพรวมนะครับ So let's start with just verse 1. ลองเริ่มข้อที่1นะครับบอกความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง Okay, so you can underline that word hope. ให้เราขีดเส้นใต้คำว่าคำว่าหวังนะฮะ Because when it says faith is the assurance of things hoped for, ก็คือให้ขีดเส้นใต้คำว่าสิ่งที่เราหวังนะครับผมเพราะความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังนะครับ that word that is getting at, and I don't know how it comes off, but at least for us, when we see a word like hope, ไม่แน่ใจว่าพวกเราคิดยังไงนะครับแต่ปกติเนี่ยเมื่อได้ยินคำว่าความหวังเนี่ยนะครับ like if I say, I hope that there's kappa guy today for lunch. เช่นผมบอกว่าผมหวังว่าอาหารเที่ยงวันนี้จะมีเป็นข้าวผัดไก่นะ If I say, I hope there's not traffic on Chernakaran. หรือผมหวังว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีรถติดที่ถนนศรีนครินทร์ If I say, I hope that Ruud got me an all-expense paid trip to Bali for Christmas. บอกว่าผมหวังว่ารถเนี่ยจะออกค่าใช้จ่ายให้ผมไปเที่ยวบาหลีฟรีในช่วงคริสต์มาส That's how we usually use the word hope. นั่นเป็นลักษณะที่ผู้คนเนี่ยมักใช้คำว่าความหวัง It's something that we wish for, คือส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่เราคิดอยากได้นะครับ
something maybe we even pray for, บางอย่างที่เราบางคนก็อธิษฐานขอนะครับ but we don't really expect. แต่ปกติเราก็ไม่ค่อยได้คาดหวังเท่าไหร่นะครับ But when the Bible uses this kind of language, แต่เมื่อไรก็ตามที่พระคัมภีร์ใช้คำนี้นะครับ the word hope คำว่าความหวังนะครับ in the New ใน Testament, พระคัมภีร์ใหม่โดยเฉพาะเนี่ย it means certain expectation. นั่นหมายความว่าเรามีความคาดหวังอย่างแน่ใจแน่นอนแน่ชัดนะครับ So when the author of Hebrews defines hope, ฉะนั้นเมื่อคนผู้แต่งฮีบรูเนี่ยได้อธิบายนิยามคำว่าความเชื่อ he's saying it's knowing, it's having a certain expectation about things that are going to happen. ก็คือเป็นความมั่นใจนะครับคือในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น So for instance, when we hope for heaven, ยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อเราบอกว่าเราเนี่ยมีความหวังในแผ่นดินสวรรค์ we have faith that's where this is all going for นั่น us. ก็หมายความว่าเรามีความเชื่ออย่างชัดเจนเลยว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอน That hope is a sure thing. Like none of us are saying, please, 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 I hope that I go. ความหวังไม่ใช่ว่าแบบเรามาขอว่าอยากขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่เป็นความมั่นใจว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนการรู้ชัดเลย To be a faithful Christian is to know that's where I'm going. ฉะนั้นการเป็นคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความเชื่อที่มีความเชื่อเนี่ยจึงเป็นการมั่นใจว่าสวรรค์เนี่ยเป็นที่ที่เราจะไปอย่างแน่นอน So faith is certainty about things, whether they've happened, like before they've even happened. ฉะนั้นความเชื่อเนี่ยจึงเป็นความมั่นใจนะครับในสิ่งที่ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น And our faith is really in God, แล้วความเชื่อของเราเนี่ยอยู่ในพระเจ้า keeping His promises about those things. เราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะรักษาพระสัญญาของพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ถึงสิ่งเหล่านั้น And then He also adds that it's the conviction of things that we cannot see. รวมถึงเป็นการมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย And you know, some people outside of the church, คือคนทั่วไปที่อยู่นอกคริสตจักรของพระเจ้า they like to attack the idea of faith. เขาเนี่ยชอบโจมตีความเชื่อนะครับ And especially this kind of idea of faith. โดยเฉพาะความเชื่อตามที่นิยามไว้ตรงนี้นะครับ Like the greatest thing that we believe in คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเราเชื่อนะครับ is an invisible God, ก็คือพระเจ้าผู้มองไม่เห็น right? And His Son, who hasn't been walking the earth for รวม 2,000 ถึง years. พระบุตรของพระองค์ที่ไม่ได้เดินอยู่ในโลกนี้มา 2,000 กว่าปีแล้วเนี่ย And the Holy Spirit, แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ who lives inside us, ที่มีชีวิตอยู่ในเรา but He dwells within us in a metaphysical way, not with instruments. แต่พระองค์ดำเนินและประทับอยู่ในเราเนี่ยไม่ใช่ทางกายภาพนะครับแต่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณ Right? So we have all kinds of convictions about things we cannot see. ฉะนั้นพวกเราที่เป็นคริสเตียนเรามั่นใจในสิ่งที่เราไม่เห็นตั้งเยอะนะครับ But so does the world. แต่โลกก็เหมือนกันนะครับ Can you guys see the oxygen that you're breathing? มีใครเห็นออกซิเจนที่เรากำลังหายใจอยู่ไหมครับ No. ไม่ Right? มีนะครับ So when you get in the car, like, do you know that it's going to start? แล้วสมมุติคุณไปนั่งในรถเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าเมื่อคุณบิดมันแล้วมันจะติดสตาร์ท No, but you turn that thing on and you trust that it's going to get from point A to point B. แต่ทุกครั้งที่เราขึ้นไปบนรถใช่ไหมครับเราสตาร์ทเราก็มั่นใจว่ามันจะสามารถพาเราอย่างปลอดภัยไปถึงจุดเป้าหมายของเรา Anybody that walks out and starts their car, starts their motorcycle, or gets on the bus with some crazy driver, คือใครก็ตามที่ออกจากบ้านไปขึ้นรถก็ดีมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือรถเมล์ที่มีคนขับที่ประสาทเนี่ยนะครับ they're expressing faith, คือพวกเขาเนี่ยกำลังแสดงความเชื่อออกมาทั้งนั้น right? And things that they don't know, like what's going to happen. เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นต่อไป So faith, you know, we shouldn't let people say, well, it's irrational, ฉะนั้นอย่าให้ใครมาว่าเรานะครับว่าความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่ไม่มี or it's like unscientific. หรือจะบอกว่าโอ๊ยพิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ It's actually science would agree that, like the more that something like reveals itself as being good for you, คือความจริงแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยจะพิสูจน์ให้เราเห็นด้วยซ้ำนะครับว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นของดี the more you would engage in it. เราก็ยิ่งจะไปผูกพันกับสิ่งนั้นมากขึ้น For instance, I used to be a person when I was a bachelor, อย่างเช่นยกตัวอย่างนะในขณะที่ผมยังเป็นโสดอยู่นะครับ and for breakfast and lunch and dinner, ในตอนทั้งเช้ากลางวันเย็นนะครับ
I would eat Frosties ผมจะกินเป็นพวกฟรอสตี้นะฮะ and cookies คุกกี้นะฮะ and just all snack all the time. ขนมอย่างเดียวตลอดเวลา And I was getting very big. แล้วผมก็เริ่มตัวใหญ่นะครับ And then I was married. แล้วผมก็แต่งงานครับ And then Bobby Joe can cook. แล้วบอบบี้โจเนี่ยทำอาหารเก่งนะฮะ And she makes healthy stuff. แล้วก็ทำอาหารเฮลตี้นะครับ But she can make them taste good. แล้วก็ทำให้อร่อยด้วยนะฮะ And I lose weight. ผมก็เลยผอมลงนะครับ Feel ผม better. รู้สึกดีขึ้นนะครับ I look better. ผมดูดีขึ้นด้วยนะครับ My skin, the color is better. ผิวผมนะครับสีผิวดีขึ้นหมดเลยนะฮะ And I'm just happier. ผมก็มีความสุขขึ้นนะครับ And it's true, like a good diet will do this. แล้วก็แน่นอนนะครับเป็นความจริงว่าการกินดีก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะ So when we talk about faith ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงความเชื่อ and how it's completely rational to have it, แล้วก็ว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีเหตุผลมากๆเนี่ย it's like, was it Paul that said, taste and see that the Lord is good? แล้วก็มีผู้เขียนพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้ลองชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ That's how it works. The more that we trust in Him, the more we depend, แล้วก็เราก็จะได้รู้เลยนะครับยิ่งเรามีความเชื่อในพระองค์ยิ่งเราพึ่งพาพระองค์ the more you can say, man, faith, it makes absolute sense. เราก็ยิ่งพูดได้จากประสบการณ์ตัวเองเลยนะว่าความเชื่อเนี่ยมีเหตุผลมาก So don't let the world define faith for you. ๆฉะนั้นอย่าให้โลกนี้มานิยามความเชื่อให้กับเรา It's not this leap that people talk มันไม่ about. ใช่การกระโดดอย่างที่คนคิดไป For me, when I look at the historical evidence of biblical things, สำหรับผมนะครับเมื่อผมได้มองดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระคัมภีร์ for Jesus living and dying and doing all the miracles that He did, หลักฐานที่บ่งชี้ว่าพระเยซูคริสต์เคยพระองค์เนี่ยมีชีวิตและพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์และการอัศจรรย์ต่างๆที่พระองค์ได้เคยกระทำ just the historical evidence of the resurrection, เอาแค่หลักฐานการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์อย่างเดียวเนี่ย it's not, I don't have to make this giant leap. คือผมไม่ต้องกระโดดอะไรเลยนะฮะ It's more like a step, เป็นเหมือนแค่การก้าวง่ายๆด้วยซ้ำ and then a series of steps we continue แล้ว to ก็เป็น take. การก้าวต่อไปเรื่อยๆที่เรากำลังดำเนินไปในความเชื่อ Okay, so let's just read, like what, so that's faith's definition. เมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยเป็นความหมายหรือคำนิยาม But here's another thing, a lot of people will think that faith just exists in the head. แล้วก็ส่วนใหญ่คนมักจะคิดนะครับว่าความเชื่อเนี่ยมันมีอยู่ในสมองเท่านั้น Right? That faith is just acknowledging that certain things are true. คือเป็นความเชื่อบางคนคิดว่าเป็นแค่เหมือนกับการยอมรับความจริงบางอย่าง And that is a part of it, แน่นอนนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อ but that's not all there is to faith. แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของความเชื่อครับ So let's look at maybe skip down to verse, I think 6 first, 6 and 7. ลองดูมาข้ามมาข้อ6ข้อ7นะครับบอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์เพราะโนอาห์มีความเชื่อฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏท่านจึงยังเรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตายและด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ติเตียนชาวโลกและได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรมซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ Okay, so in verse 6, kind of an interesting statement there. ในข้อ6นะครับมีข้อความที่น่าสนใจมากนะครับ If somebody runs around and says, hey man, I'm not a Christian, สมมติว่ามีคนหนึ่งมาบอกคุณนะครับว่าเขาไม่เป็นคริสเตียน but if there is a God, แต่ถ้ามีพระเจ้าจริงนะ I think He's pleased with me. ผมคิดว่าพระเจ้าเนี่ยจะต้องพอใจผมแน่ๆเลย Hebrews 11:6 says that cannot be true. แต่พระคำฮีบรูบทที่11ข้อ6บอกอย่างชัดเจนว่านั่นเป็นไปไม่ได้เลย Because it says nobody, like, unless you have faith, you cannot please God. เพราะว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าโดยปราศจากใครไม่มีความเชื่อเนี่ยเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย And you could also say, like on the other side, ก็ในอีกแง่หนึงนะครับผม that it's only, faith is the most pleasing thing to God. ในแง่หนึงเราสามารถพูดได้ว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยที่สุดอย่างหนึ่งเลยของพระองค์ Like trusting in Him, nothing gives Him more satisfaction. คือการที่เราได้วางใจในพระองค์เนี่ยไม่มีอะไรทำให้พระองค์ดีใจไปมากกว่านั้นแล้วนะครับ How many of us have kids? ในห้องนี้ใครมีลูกบ้างไหมครับ Isn't it amazing when you tell them like
this is what's good for you. มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์นะเวลาที่เราบอกลูกว่าอะไรดีเนี่ย This is what I want you to do. แล้วบอกเขาว่าสิ่งนี้นะที่ผมอยากให้คุณทำ And then they actually do it. แล้วลูกก็ทำตามเนี่ย Like, hallelujah, you know? เป็นการบอกฮาเลลูยาเลยนะฮะ Because so much of the time they don't do that. เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ทำตามนะ It's the same, like God loves it when we're faithful, obedient children. เหมือนกันนะครับพระเจ้าจึงพอพระทัยมากเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ด้วยความเชื่อ And I put obedience there next to faith. และที่ผมเอาความเชื่อกับความเชื่อฟังมาแปะเข้าด้วยกัน Because that's what we see in Hebrews. เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มันสอนเราจากพระคัมภีร์ฮีบรู So, by faith, we talked about what Noah did. โดยความเชื่อเนี่ยพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงสิ่งที่โนอาห์ได้ทำ You read down in verse 8, just read a bit of that. It says, by faith, Abraham obeyed. แล้วก็เอามาอีกแค่นิดเดียวนะในข้อ8บอกเพราะอับราฮัมมีความเชื่อท่านได้เชื่อฟังนะครับ And then we keep going, and it talks about his wife in verse 11. By faith, Sarah received power even when she was past the age. Yeah, just read verse 11. ข้อ11นะครับเพราะนางซาราคือภรรยาของอับราฮัมมีความเชื่อเนี่ยนางจึงได้รับพลังตั้งครรภ์เมื่อชรามากแล้วเพราะนางถือว่าพระองค์ผู้ได้ทรงประทานพระสัญญานั้นเป็นผู้ทรงสัตย์ซื่อ And at first she laughed. บางครั้งตอนแรกเธอหัวเราะนะครับ Right, but eventually she believed God. คือตอนแรกเธอไม่เชื่อแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเธอก็เชื่อ And then in verse 13 it tells us all these people they died. Go ahead and read that one too. 13. แล้วก็ในข้อ13นะบอกคนเหล่านี้ได้ตายไปขณะที่มีความเชื่อเต็มที่และไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้แต่เขาก็ได้เห็นและเตรียมรับไว้ตั้งแต่ไกลและรู้ดีว่าเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลก So here are all these people and really like all the people throughout the Old Testament period. ข้อนี้กำลังพูดถึงคนเหล่านั้นในยุคพระคัมภีร์เดิมนะครับ They have faith in God. พวกเขานี่มีความเชื่อในพระเจ้า But they don't all receive what was promised. แต่พวกเขายังไม่รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาให้กับพวกเขาเลย What does that mean? หมายความว่าไงครับ Well, they had faith in a Messiah that was going to come. คือพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อว่าจะมีพระเมสสิยาที่จะเสด็จมา But the problem is they died before they got to see the Messiah. แต่ปัญหาคือพวกเขาตายก่อนพระเมสสิยาจะเสด็จมา That's what it's talking นี่ about. เป็นความหมายของข้อนี้ So in some ways, the Old Testament faith, so the faith is the same. ฉะนั้นในแง่นึงคือความเชื่อยังคงเหมือนเดิมนะครับ It's a trusting, believing in the promises of ก็ God. คือการที่เราเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า But if you look at the difference between like faith in the Old Testament and even you could say like up to the guy who's on the cross next to Jesus. แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความแตกต่างนะแบ่งเส้นก็คือตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมเนี่ยมาถึงคนนั้นเลยบนไม้กางเขนที่อยู่ข้างพระเยซูเนี่ย All those people had faith in who God was and what God would do. คือพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสัญญานะว่าพระเจ้าจะทำอะไรเพื่อพวกเขา And then everybody after the resurrection. แต่สำหรับผู้ที่มีความเชื่อหลังจากยุคที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย Now the faith is in what He has done. ตอนนี้เป็นความเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำสำเร็จไปแล้ว So they were looking ahead to the Messiah. คือสำหรับคนในยุคพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเขามองไปข้างหน้าเพื่อรอพระเมสสิยามา We are looking back to the Messiah. ส่วนเราทั้งหลายเนี่ยมองย้อนหลังกลับไปถึงพระเมสสิยาที่มานะครับ And then collectively we all look forward to the time where He returns for the last time. แล้วก็ทั้งพระมีเดิมพระมีใหม่แล้วทุกคนเนี่ยมองไปยังจุดเดียวกันข้างหน้าก็คือวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครับ All right, back to the text though. I do want to read 17. แล้วก็กลับมาในข้อ 17 นะครับเพราะอับราฮัมมีความเชื่อฉะนั้นเมื่อท่านถูกลองใจท่านจึงได้ถวายทรัพย์เป็นเครื่องบูชาและท่านซึ่งเป็นผู้ได้รับพระสัญญาก็ได้พร้อมแล้วที่จะถวายบุตรคนเดียวของท่าน So again, we have Abraham doing what I would consider one of the greatest acts of faith ever. อีกครั้งนะครับในข้อที่พูดถึงอับราฮัมนะครับได้กระทำบางสิ่งที่สำหรับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในการแสดงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์ครั้งหนึ่งเลย His son is right there on a table. คือเอาลูกของตัวเองเนี่ยไปวางอยู่บนแท่นครับ And he has a knife raised above him. แล้วก็หยิบมีดมาอยู่ง้างแล้วนะครับผม Could you do this with Hey-Ha? พี่ต้นกล้าทำแบบนี้ไหมครับ Would your wife come after you if you? พี่พอลล่าจะมาห้ามพี่ต้นไหมครับถ้าพี่ต้นทำแบบนั้น Yeah, she take that knife and get you first. พี่พอลล่าคงแย่งมีดแล้วก็ทิ่มพี่ต้นก่อนนะครับผม
So like Abraham had to be absolutely sure that God was the one directing him. แต่คืออับราฮัมเนี่ยเขาต้องมั่นใจขนาดไหนครับว่าพระเจ้าเนี่ยบอกให้เขาทำแบบนั้น And that if he went through with this, that God would somehow resurrect his son. แล้วเขาต้องมีความเชื่อขนาดไหนว่าถ้าเกิดเขาทำลงไปแล้วเนี่ยพระเจ้าจะรับผิดชอบเรียกลูกเขาให้เป็นขึ้นมาจากความตาย It was just this great act of faith and obedience. มันเป็นการแสดงความเชื่ออย่างยิ่งใหญ่ผ่านความเชื่อฟัง And then he goes on, he talks about Moses and his faith. แล้วก็พูดพระคัมภีร์พูดต่อถึงโมเสสความเชื่อของโมเสส He talks about the people crossing the Red Sea and then the sea swallowing up the เป็น Egyptians. ภาพของคนอิสราเอลเนี่ยเดินข้ามทะเลแดงนะครับแล้วก็เดินบนผินแห้งทะเลแดงแล้วก็เคลื่อนกลับมาซัดคนอียิปต์หมดเลย Verse 32 basically says, I didn't have time to get into every story. แล้วก็ข้อ 32 นะผู้เขียนก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยไม่มีเวลาเล่าแล้วนะ And then let's read 39 and 40. ข้ามมาถึง 39-40 เลยนะครับบอกว่าคนเหล่านั้นทุกคนมีชื่อเสียงดีเพราะความเชื่อของเขาแต่เขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งซึ่งประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับเขาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความสมบูรณ์ด้วยกันกับเราเท่านั้น So it repeats that they had not received the promise yet. ก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าผู้คนเหล่านี้เขายังไม่ได้รับนะสิ่งที่สัญญาเนี่ย And again, this is speaking of Jesus himself. แล้วก็ตรงนี้พูดถึงพระเยซูนะ So then we read in chapter 12. แล้วก็พอเราทะลุมาถึงบทที่ 12 นะครับ Let's read verses 1 and 2. เอาแค่ข้อ 1 ข้อ 2 นะเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานข้างพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเราหมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์พระองค์ได้ทรงอดทนต่อการเขียนเพื่อความรื่นเริงยินดีที่เตรียมไว้สำหรับพระองค์ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญและพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า So this is whoever wrote Hebrews. ฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามนะที่เป็นผู้แต่งพระคัมภีร์ฮีบรู He นะ spends all of chapter 11 defining faith and giving us examples of faith. ก็ได้ใช้ทั้งบทที่ 11 เลยเนี่ยที่จะอธิบายถึงความเชื่อแล้วก็ให้ตัวอย่างความเชื่อเยอะแยะเลย And every example of faith และทุกตัวอย่างแห่งความเชื่อเนี่ย involves people doing something. มันรวมถึงหมายถึงความรวมถึงคนที่จะเชื่อฟังด้วย So we don't want to confuse faith and works. ฉะนั้นห้ามงงนะครับห้ามสับสนระหว่างความเชื่อกับการกระท But in the book of James, ำอย่างเช่นในพระคัมภีร์ยากอบนะครับ he says faith without works is dead. ที่บอกว่าความเชื่อโดยปราศจากการกระทำหรือความเชื่อฟังเนี่ยก็คือความเชื่อที่ตายแล้ว So look, don't confuse this. We are not saved by works. เราอย่างงงนะครับคือเราไม่ได้รอดโดยความเชื่อฟังหรือการกระทำของเรานะ We are saved only by faith. เรารอดโดยความเชื่อของเราเท่านั้น But faith, แต่ความเชื่อเนี่ย real faith, ความเชื่อที่แท้จริง it will be accompanied by these kinds of ก็ acts. จะต้องประกอบด้วยความเชื่อฟังและการกระทำเหล่านี้ตลอดเวลา Faith is never just saying, yes, I believe that's true. ความเชื่อไม่เคยเป็นเพียงแค่คำพูดที่บอกว่าเราเชื่อ Faith is saying, I believe that's true, and here's the evidence. แต่ความเชื่อเป็นการที่เราบอกว่าเรามีความเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้และเราบอกว่านี่แหละคือหลักฐาน So there always has to be a tension. ฉะนั้นในแง่นี้มันจะมีการตึงสักนิดหนึ่งนะ But again, we should never think that the works are saving us. คือเราต้องไม่ไปหลงคิดว่าเรารอดด้วยการกระทำ But we should never be some Christian that just goes through life แต่เราจะต้องไม่เป็นคริสเตียนคนนั้นที่ใช้ชีวิตของเราไป and thinks, as long as I just believe something, แล้วก็คิดว่าเราแค่เชื่อ then everything's okay. และทุกอย่างโอเค Now, our belief, our faith should always be evidenced by our action. ความเชื่อของเราเนี่ยจะต้องพิสูจน์เป็นหลักฐานโดยการกระทำของเรา And I love chapter 12 because he's writing to us and saying, in light of all of these things I've said, และในข้อบทที่ 12 นี้นะครับก็เป็นบทที่เขาเขียนโดยการที่อ้างอิงถึงสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดในก่อนหน้านี้ he gives us 3 very specific things to do. แล้วก็มอบคำสั่งให้กับเรา 3 อย่างโดยเฉพาะเจาะจง He says, let us lay aside every weight and the sin that entangles อย่างแรก us. นะครับคือให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่น What's another way to say that? ความหมายพูดง่ายๆคืออะไรครับ Repent, ก็คือกลับใจใหม่นะครับผม right? That's pretty much what he's saying. ก็นั่นเป็นความหมายง่ายๆเลยนะครับ
And then he says, let us run with endurance the race set before อย่าง us. ที่สองนะขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้ทรงกำหนดไว้สำหรับเรา So he's saying Moses had a race, เขาผู้เขียนเราบอกว่าโมเสสก็มีทางวิ่งของตัวเอง Abraham, อับราฮัมก็มีทางของตัวเอง and all these other saints mentioned in Hebrews 11. แต่ละคนเนี่ยพระเจ้าทรงกำหนดทางให้แต่ละคนวิ่งโดยเฉพาะ And each of us, we have our own race. และเราทั้งหลายก็เหมือนกันพระเจ้าทรงกำหนดทางให้กับเราทุกคน And this is actually a metaphor that Paul loved to use. แล้วนี่เป็นการทำภาพเปรียบเทียบที่เปาโลชอบใช้มากเลยนะครับ And here's the thing, like the race that we're running right now, การแข่งขันการวิ่งที่เรากำลังวิ่งอยู่ทุกวันนี้เนี่ย do we know the outcome? เรารู้ไหมครับว่าปลายทางเป็นยังไง Are we all going to receive a crown of glory? เราเชื่อไหมครับว่าเราจะได้รับมงกุฎแห่งพระสง่าราศีเนี่ย Yes. แน่นอนนะครับ We have the assurance of คือ salvation. เรามีความมั่นใจในความรอดอยู่แล้ว We know that God is victorious. เรารู้ว่าพระเยซูทรงมีชัยชนะ And therefore all his people are และ victorious. ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงมีชัยชนะด้วยทุกคน So we're running the race without being worried about the result. ฉะนั้นเราจึงวิ่งโดยไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงผลลัพธ์เลยนะครับ But we still want to run with everything that we have. แต่เรายังคงต้องวิ่งอย่างเต็มกำลังด้วยทั้งสิ้นที่เรามีอยู่ See, some people, they say, you know, maybe, trying to think of an analogy, maybe there's some game that you play. อย่างเช่นบางคนอาจจะเล่นเกมนะครับ And maybe like the outcome is already, like it's already certain. แล้วสมมติว่าเราเล่นเกมนี้ชนะไปแล้วนะครับ But everybody kind of has to finish. แต่ทุกคนก็ยังคงต้องเล่นต่อให้จบเกมอะไรประมาณนี้ For instance, maybe there's 4 people playing. What are they playing? 4 people skiing. สมมติว่ามี4คนกำลังสกีกันอยู่นะครับ Because everybody in Thailand ski. เพราะว่าทุกคนในประเทศไทยไปเล่นสกีทุกคนเลยนะ And what they're doing is like they both everybody gets a score. คือทุกคนเนี่ยเวลาสกีเนี่ยเขาจะมีคะแนนกันทุกคนนะ And then the cumulative score is added up. แล้วก็คือจะมีการรวมคะแนนในตอนท้ายเป็นคะแนนรวม So let's say that the first 3 guys on your team, สมมติว่า4คน3คนแรกในทีมของคุณ they เนี่ย got perfect score. คือ3คนแรกเนี่ยคะแนนเต็ม100เลย 10 points each guy. ทุกคน10เต็มเลย So you get 30 points. แล้วก็ได้30คะแนนแล้ว The other teams involved, แล้วก็ทีมแข่งขันอื่นๆเนี่ย their 3 guys, พวกคน3คนแรกของเขาเนี่ย they only get 3 points each. เพิ่งได้คนละ3คะแนนเท่านั้นเอง So they have 9 points total. เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีทั้งแต่ละทีมมีแค่9แต้มนะ Does it matter what you do? สำคัญไหมครับว่าคนสุดท้ายเขาจะเล่นยังไง If you're up 30 points to 9 points, คือสมมุติว่าทีมคุณได้30แล้วทีมอื่นเขา9คะแนนหมดเลย it doesn't matter. มันก็ไม่สำคัญแล้วเนาะ Because your lead is too big to surpass. เพราะว่าชัยชนะมันเยอะเกินไปนะมันไม่แพ้แล้วอ่ะ So what he's saying is, ฉะนั้นสิ่งที่พระคำกำลังพูดอยู่นะ are you going to be the guy that just like lays down your ski? ก็เขาถามว่าคุณเป็นคนสุดท้ายเนี่ยคุณจะเป็นคนนั้นที่ทิ้งสกีไปเลยหรือเปล่า You're just like, hey man, we already won. ว่าแบบเราชนะแล้วนี่ I'm just going to kind of hang out and drink a coffee. ผมก็นั่งชิวๆดื่มกาแฟรอ Like, I could break my leg out แล้ว there. เดี๋ยวไปแล้วขาหักทำไง Something bad could happen สิ่ to ง me. สิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้นกับผมก็ได้ I'm just going to hang. ฉะนั้นผมรอตรงนี้ดีกว่า That's what he's saying. นั่นเป็นสิ่งที่เขากำลังบอกนะ Don't just hang. อย่าแค่รอ You go out and you try to get a 10 also. แต่คุณต้องลงไปแข่งขันและพยายามให้ได้10เหมือนกัน Not because you need to, ไม่ใช่เพราะคุณจำเป็นต้องทำนะ but because you're living for this God who has already won for you. แต่เพราะเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าองค์นี้ผู้ได้มีชัยชนะแล้วเพื่อเรา So we need to run with เพราะ endurance. ฉะนั้นเราจึงต้องวิ่งด้วยความอดทนนะครับ And then the last thing he says, and most important, และสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดอย่างที่สาม is there at the start of verse 2, he says, look to Jesus. ก็คือให้มองที่พระเยซู So again, all those, like, I think we have a serious advantage that the Old Testament people did not have. คือพวกเราเนี่ยมีข้อได้เปรียบที่มากชนิดที่คนพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเขาไม่มีเลยนะครับ They were looking forward to somebody. คือพวกเขาเนี่ยได้มองไปข้างหน้าเท่านั้นนะครับ And then we find out by the time that he comes, แล้วเราก็มาพบว่าพอพระเยซูเสด็จมาเนี่ย many of the people didn't even know who it is they were looking หลาย for. คนเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเขากำลังมองหาใครอยู่นะ Right? So their faith was more general. เพราะฉะนั้นความเชื่อของพวกเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นความเชื่อแบบทั่วไปนะ Our faith is very specific. แต่ความเชื่อของเรานี่เฉพาะเจาะจงมาก And we get to read all about the one in whom we
place our faith. แล้วเราก็ได้มีโอกาสอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่เราเชื่อในอย่างละเอียดเลยนะ And the very one in whom we place our faith แล้วก็ผู้ที่เราเชื่อเนี่ยนะ puts His Spirit in us. ได้มอบพระวิญญาณของพระองค์ให้กับเรา The Old Testament saints do not have the Holy Spirit. พระคัมภีร์เดิมธรรมิกชนและพระคัมภีร์เดิมไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Holy Spirit at that time, He came on people for a temporary period of คือ time. พระคัมภีร์เดิมเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือคนของพระเจ้าเนี่ยเป็นบางครั้งบางคราว But He comes and indwells us. แต่ในเราเนี่ยพระองค์เสด็จเข้ามาอยู่ในเราเลย So I can look at each one of you, ฉะนั้นเมื่อผมมองไปยังทุกคนในห้องนี้ and you can look at me, แล้วคุณมองที่ผม and we can know that the God who made the world, แล้วเรามั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าผู้สร้างโลกเนี่ย He lives in you, ทรงอยู่ในเรา and He lives in me. และอยู่ในผมด้วย We have a serious advantage, เราเนี่ยมีข้อได้เปรียบมาก right? We have the Holy Spirit, เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ and we have Jesus revealed. แล้วเรามีพระเยซูผู้เปิดเผยแก่เรา And I think if we do these three things, และถ้าเกิดเราทำ3สิ่งนี้นะครับ we continue to get rid of the sin in our life. คือเราก็ละทิ้งความบาปในชีวิตของเรา We continue to run like everything is on the แล้ว line. เรายังดำเนินชีวิตทุกวันอย่างเต็มที่เหมือนกับทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งนี้เลย And most important, we focus on และ Jesus. สำคัญที่สุดเราจับจ้องที่พระเยซู Then I think we can be an unstoppable church. ผมคิดว่าเราจะเป็นคริสตจักรที่หยุดยั้งไม่ได้ I think these are three really good qualities to have. 3 อย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องมี And these are things that faithful people do. และนี่เป็น3สิ่งที่คนที่มีความเชื่อท Let's pray. ำให้เราทำด้วยกันครับ Father, พระบิดาเจ้า we are all in this race, เราทุกคนอยู่ในการแข่งขันนี้ and we do know the outcome. และเรารู้ผลลัพธ์แล้ว And we do know that Jesus is coming back. และเรารู้ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา And we're either going to die before He gets here, ไม่ว่าเราจะตายก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมา or we're going to be alive when He comes. หรือเราจะมีชีวิตรอคอยพระองค์เสด็จมา But either way, we're going to be with You and with Your Son and with Your Holy Spirit แต่ไม่ว่าทางใดก็ตามเราจะได้มีโอกาสอยู่กับพระองค์พระบุตรของพระองค์และพระวิญญาณของพระองค์ for eternity. เป็นนิรันดร์ But Father, it's not just about us. พระเจ้าแต่มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพวกเราเท่านั้น We want as many people as possible to join us. เราอยากให้มีคนมากมายที่สุดที่จะเป็นไปได้มาร่วมกับเราด้วย So Father, help us to get rid of the sin in our life. พระเจ้าจริงขอช่วยให้เราที่จะโยนความบาปในชีวิตของเราทิ้งให้หมด Help us to run the race. เขาจะให้เราวิ่งแข่ง Help us to focus on และ Christ ให้เราจับจ้องที่พระเยซู so that we can win people to You เพื่อเราจะสามารถนำคนมาถึงพระองค์ and glorify และ You. ถวายเกียรติแด่พระองค์ Pray this in Jesus' ทาน name. ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน